ร็วมาเลยจ้าได้มีเนี่ยทั้งหมดพวกแป๊บนึงก็ได้นะเอาบดแห้งก็ได้
บาทครับน้ำตาลไม่น้ำตาลบาทครับ ปักซอยค่ะ น้ำตาลไม่น้ำตาลครับไม่เอา แถมจานได้ค่ะ ครับ ปรุงแล้ว ครับเอาแบบน้ำตาล เอาแบบไม่น้ำตาล